สวัสดีค่ะเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้นะคะเราไปเที่ยวแถบคันไซ6 วัน 5 คืนด้วย JR คันไซ Wide Area Pass นะคะเริ่มต้นที่โกเบค่ะไปดูดอกไม้นะคะอีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็มาเที่ยวที่เมืองคุราชิกิจังหวัดโอคายาม่าค่ะวันต่อมาก็ขึ้นรถไฟยาวๆเลยนะคะมาเที่ยวที่หมู่บ้านคายาบุกิโนะซาโตะค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านโบราณทางตอนเหนือของเกียวโตนะคะและสายมูต้องไม่พลาดนะคะวัดคัตสึโอจิค่ะวัดแห่งดารุมะนะคะอยู่ทางตอนเหนือของโอซาก้าค่ะและจบที่จังหวัดวากายาม่านะคะมาเจอดอกไฮเดรนเยียสวยมากเลยค่ะเริ่มต้นการเดินทางในวันแรกนะคะจากสนามบินสุวรรณภูมิไปโอซาก้ารอบนี้เราใช้สายการบินพีชนะคะเป็นการเดินทางตอนกลางคืนออกเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยตี 1นะคะไปถึงโอซาก้าในประมาณ 9 โมงเช้าซึ่งเราได้รีวิวสายการบินนี้ไว้แล้วนะคะสามารถคลิกได้จากคลิปนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะไปเลยไหวเปล่านี่คือวิธีการกินที่ได้มาจากติ๊กต็อกเป็นไฟใส่เข้าไปด้วยสูตรนั่นแหละสมาชิกร่วมทริปคราวนี้เนี่ยนะคะก็มีแค่คุณย่ากับคุณหลานค่ะพาเที่ยวญี่ปุ่นในรอบหลายๆปีนะคะอันนี้ก็เป็นห้องโดยสารของสายการบินพีชค่ะคุณหลานบอกว่าก็กว้างดีนะป้านั่งสบายดีแล้วก็หลับไปเลยทั้งคืนบินกันมา5 ชั่วโมงกว่าๆก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นเข้าฤดูร้อนแล้วก็จะเช้าเร็วนิดนึงค่ะสว่างโล่งโจ้งเลยประมาณ9 โมงกว่าๆก็ถึงสนามบินคันไซแล้วนะคะเราลงที่เทอร์มินอล 2ค่ะเกิดอะไรขึ้นยากดูสภาพมาถึงก็รองเท้าหลุดสร้างสรรค์หาจริงๆเลยคือรถบัสไปเทอร์มินอล 1กันนะจ๊ะออกมารถก็มารออยู่เลยเราจะทันไหมก่อนไม่ทันแล้วจึงมาถึงเธอ 1แล้วครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปแรก JR นะคะขึ้นกระไดเลื่อนตะกี้มาแล้วก็ไปหา JR Office เลยแล้วคันไซ Wide Area Pass เดี๋ยวเข้าประตูเสียบการ์ดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะจ๊ะในที่สุดก็ได้ขึ้นขบวนคิตตี้แล้วโอ้ยเหนื่อยมากดูเด็กเลยดูเด็กตอนนี้เราก็ขึ้นรถไฟฮารุกะเฮลโลคิตตี้เรียบร้อยแล้วนะคะจะใช้เวลาประมาณ50 นาทีนะคะจากสนามบินคันไซไปจนถึงสถานีชินโอซาก้าค่ะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะตอนที่ลงเครื่องมาเนี่ยเราอยู่ที่ตม.นานมากๆเลยนะคะแบบประมาณเป็นชั่วโมงเลยอะเพราะว่ามีทั้งไทยจีนเกาหลีลงมาพร้อมๆกันเลยค่ะมาถึงสถานีชินโอซาก้าแล้วเนี่ยข้างในมีจุกจิกไปดูปะน่าจะมีของกินแหละนั่นไงมีซุปเปอร์ด้วยไปหาร้านกินแบบละมงละเมงไหมมีเด็กหิวนะคะก็เดินหาของกินกันสุดท้ายก็มาจบที่ร้านซูชิที่อยู่ในสถานีชินโอซาก้าเนี่ยแหละค่ะก็เอาแบบง่ายๆเร็วๆนะคะเด็กหิวไม่ไหวถ้าของเรามาไฟแดงจะขึ้นเด็กก็จะวิ่งมาปึ๊บนี่เมื่อกี้ไงที่สั่งโอเคแล้วดีบีก็กดแบ็กกลับไปโอเคเกตจอยมากอร่อยปะล่ะจึงตรงนี้ดูอลังการมากแซลมอนอันนี้หัวหอมเรากำลังจะเดินไปโรงแรมออกมาทาง East Exit โรงแรมเราอยู่ตรงข้ามสถานีแบบใกล้โคตรสถานีทางออก East Exit ก็ถึงแล้วเนี่ยที่พักเราอยู่ตรงเนี้ยรอบนี้พักเป็นแบบอพาร์ตเมนต์ตื่นเต้นดีเพราะว่าเขาไม่มีฟอนต์เหมือนโรงแรมต้องคุยซ้ายเข้าตึกนี้ไปเลยตึกนี้แหละฮะที่พักของเรา
พักของเราเป็นแบบอพาร์ตเมนต์นะคะจะอยู่ที่นี่กันยาวๆ5คืนไม่ย้ายไปไหนเลยค่ะเนื่องจากว่าเราจะใช้สถานีชินโอซาก้าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางทุกวันนะคะและที่นี่เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยเดินข้ามถนนมาก็ถึงเลยค่ะเราจองผ่าน booking.com นะคะ5คืนเนี่ยอยู่ที่แถวๆ17,000นะคะก็จะมีทั้งค่าที่พักแล้วก็ค่าทำความสะอาดห้องด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นลักษณะของห้องนะคะก็จะให้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะคะมีเตียงนอน2เตียงนะคะคู่กันแล้วก็เครื่องนอนพร้อมสับนะคะแล้วก็มีโซฟาเบสเราสามารถกางโซฟาเบสนอนได้และนี่ก็เป็นเครื่องครัวนะคะก็มีอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆเนี่ยสำหรับทำอาหารทานเองได้เลยนะคะหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนไมโครเวฟเตาไฟฟ้าจานชามช้อนซ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบอพาร์ตเมนต์เหมือนหรือเรียกว่า Airbnb ได้ไหมมีตู้เย็นให้2ตู้นะอันนึงก็เป็นตู้เย็นแบบปกติแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเป็นแบบช่องฟรีซนะคะนี่ก็เป็นแบบเครื่องครัวจานชามช้อนซ่อมใดๆก็หยิบได้แต่ว่าเราก็ต้องล้างทำความสะอาดเองนะคะที่ชาร์จหรือปลั๊กต่างๆเนี่ยเต็มห้องเลยค่ะชาร์จกันได้ทุกจุดเลยตรงนี้ก็เป็นวิวจากหน้าต่างของห้องนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชินคันเซ็นไปโกเบเราขึ้นมาอยู่ที่แทร็ก21แล้วเราจะไปชินโกเบแต่ไม่ได้จองที่นั่งมาขี้เกียจมุดมาเลยแล้วกันจะไปโกเบสถานีชินโกเบ15 นาทีจากชินโอซาก้าก็มาถึงแล้วมาถึงวันแรกเรามาวอร์มอัพเที่ยวกันที่โกเบนูโนบิกิเฮิร์บการ์เด้นแอนด์โรเบนะคะอยู่ตรงสถานีชินโกเบนะคะออกจากสถานีเนี่ยเดินไปตามป้ายเดินง่ายๆเลยค่ะมีป้ายตลอดทางนะคะเดินเข้ามาใน ANA Ground Plaza เดินเข้ามาในพลาซ่าจะมีป้ายบอกตลอดทางลงไปข้างล่างนี่ก็มีป้ายเปิดการ์เด้นให้ตรงไปแล้วก็มีประตูคือการ์เด้นนูโนบิกิเฮิร์บการ์เด้นเนี่ยนะคะเป็นสวนสมุนไพรที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะซึ่งอยู่บนเขาร็อกโคค่ะเราต้องขึ้นกระเช้าขึ้นไปนะคะผู้ใหญ่ 2,000 เยนเด็ก 1,000 เยนค่ะตอนนี้กลุ่มมาแล้วขึ้นไปเลยเก็บเคาน์เตอร์ตรงนี้ขึ้นไปก่อนเลยบ้ายตรงนี้สวยนะเลยสวยเลยเขาเลยหยุดให้ถ่ายรูปกระเช้าเนี่ยมีความยาวถึง 1,400 กว่าเมตรนะคะแล้วก็มี2สเตชันก็คือมิดสเตชันตรงนี้เราลงตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะก็จะมีคาเฟ่แล้วก็สวนดอกไม้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนชั้นบนสุดค่ะแล้วค่อยเดินลงมาหรือว่าจะลงกระเช้าลงมาก็ได้เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าเด็กและคุณย่าเนี่ยไหวหรือเปล่านะคะตอนเนี้ยนั่งไม่ไหวหรอกตอนเนี้ยโอ้ยคนนั้นอุตส่าห์ไปกลางร่มนอน ถ้าไม่มีแดดล่ะอย่างเย็นอ่ะ ถ้าเย็นๆไง ตอนนี้ก็มาถึงด้านบนแล้วนะคะก็จะมีทั้งคาเฟ่มีร้านขายของที่ระลึกนะคะแล้วก็สวนดอกไม้ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของลาเวนเดอร์แล้วก็กุหลาบนะคะซึ่งดอกไม้เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยกุหลาบนี่ฉ่ำมากเยอะมากแล้วก็หอมฟุ้งไปหมดเลยค่ะสองย่าหลานก็ไม่รู้เขาจะเพลิดเพลินหรือเปล่านะคะแต่ก็ดูชิวๆดีนะคะถึงแม้ว่าแดดจะแรงแต่ว่าลมมันค่อนข้างเย็นนะคะเพราะว่ามันอยู่บนเขานะคะ
หลังจากกินน้ำกินขนมแล้วก็เดินชมสวนข้างบนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ค่อยๆเดินลงมาข้างล่างค่ะ บริเวณเนี้ยเขาก็จะทำเป็นทางเดินลงไปนะคะ ให้ชมสวนดอกไม้ประเภทต่างๆนะคะ แล้วก็มีทั้งสมุนไพรแล้วก็ดอกไม้ประจำฤดูกาลอย่างตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเป็นลาเวนเดอร์ซึ่งตรงเนี้ยหอมมากเดินไปแล้วแบบฟีลกู๊ดมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่ายังเพิ่งจะออกดอกนิดๆหน่อยๆแต่ก็สวยดีนะคะแล้วก็มีซุ้มกุหลาบอีกใช่ไหมคือดอกไม้มันเยอะค่ะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะพร้อมทางราชินีแห่งฤดูฝนดอกไฮเดรนเยียค่ะก็มีเป็นหย่อมๆนะคะแบบเจอครั้งแรกก็จะแบบนอนน่ารักมากเลยอ่ะเดินจากข้างบนไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะคะชมสวนตรงนั้นตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาถึง Mid Station ตรงนี้เป็นสเตชันตรงกลางนะคะที่เดี๋ยวเราจะใช้ตั๋วที่เราซื้อมาเนี่ยแหละค่ะกลับลงไปด้านล่างนะคะโดยที่ขึ้นตรงนี้นะคะจริงๆแล้วที่นี่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะเราเดินชมแค่สวนดอกไม้สวนสมุนไพรเท่านั้นเองค่ะยังมีร้านอาหารแล้วก็ร้านคาเฟ่ให้นั่งชิลๆได้อีกนะคะ ลงแล้วนะเล่นนะจะร้องกรี๊ดดีหันไปดูเร็ว โอ้โอ้ยเฮ้ย ร้องก็ เฮ้ยมืดแล้วเนี่ย นี่ไงน้ำตก แล้วมาจากตึกไหนนะ ลงมาจากตึกไหนนะมันชื่ออะไรนะ นี่ไง ANA Cloud Plaza นั่นแหละแล้วก็ทะลุตึกนั้นไปสถานีรถไฟแล้วก็กลับแป๊บ ไอ้กระเช้าสวรรค์สูงๆอย่างนั้นโยกได้เนี่ยสูง ไม่เป็นไรเป็นแค่ช้างไม่เป็นไรนี่แหละ 2,000 เยนคุ้มแล้วอยู่สถานีโอซาก้าลูซัวเหรอห้างชื่ออะไรลูซัว